ดีค่ะเพื่อนๆมาตอนที่ดอกบุหงา EP ที่ 4เลยนะคะหลังจากที่เราได้นำไปรีดด้วยไฟอ่อนๆถึงมันจะย้วยก็ไม่เป็นไรนะคะขอให้งานมันโดนรีดให้เรียบโดยทั่วถึงก่อนที่เราจะเข้าลำตัวนะคะใน EP นี้เราจะทำการแบ่งหน้าหลังแล้วก็แขนซ้ายขวาค่ะให้เพื่อนๆนับดอกรอบนอกนะคะนับแค่ไอ้ตรงดอกเต็มรอบนอกมันจะได้ทั้งหมด32ดอกทีนี้เราจะมาแบ่งลำตัวการแบ่งลำตัวให้ระวังตรงช่วงคอหลังนะคะเราจะยึดเป็นแกนกลางเพื่อที่คอเราจะได้ไม่เบี้ยวตรงคอหลังนะคะ32หาร4เนาะเราจะแบ่งหน้าหลัง8ดอกแขนซ้ายขวา8ดอกนะคะก็เท่ากับ32ดอกนั่นเองเรามาร์กไว้เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นอย่างชัดเจนนะคะอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้คือจุดจบแถว1 2 3 4เราถักออกมาถึง4ดอกเต็มตรงดอกที่4เนี่ยมันจะจบแถวตรงโซ่3เห็นไหมคะตรงนี้ชัดๆตรงโซ่3นะคะตรงนี้ตรงคอหลังตรงนี้มันจะเยื้องนิดหน่อยนะคะเพื่องานเราจะได้ลงตัวค่ะเราขึ้นตรงนี้ก็จริงแต่ลายมันนะคะดูฝั่งนี้มันจะได้เยอะเราล็อกงานไว้ตรงนี้เป็นมุมนะคะเราก็นับ1 2 3 4 5 6 7 8แล้วเราก็มาร์กจุดที่1ไว้นะคะเราจะเวียนมาทางนี้ทีนี้แขนค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8เราก็ล็อกมุมที่2ไว้นะชิ้นนี้ชิ้นหน้า1 2 3 4 5 6 7 8เราก็ล็อกมุมที่3ไว้ที่เหลือแขนข้างนี้1 2 3 4 5 6 7 8เห็นไหมคะงานมันจะลงตัวหลังจากที่เราได้ล็อกงานชิ้นหน้าหลังแขนซ้ายขวา8ดอกเท่ากันหมดแล้วนะคะต่อไปเราก็จะเริ่มขึ้นแถวใหม่ถักเวียนไปจนถึงสีส้มนะคะไอ้ตรงสีเหลืองนี่เป็นจุดจบแถวนะคะเราเริ่มจากจุดนี้เห็นไหมขวาซ้ายขวาซ้ายแล้วก็มาขวาทีนี้เราจะปิดดอกนี้นะคะคือดอกที่5เราก็เริ่มเยื้องมาทางซ้ายแล้วนะคะเราจะขึ้นงานตรงนี้ถักตามลายของเขาไปจนถึงจุดที่เรามาร์กไว้เราจะเชื่อมวงแขนตรงนี้นะคะเราก็ขึ้นช่วงลายต่อไปก็จะเหมือนกันกับแถวนี้ค่ะเวลาเราลืมเราก็มาดูแถวที่เราถักนะคะขึ้นงานด้วยโซ่3เดี๋ยวเราจะวนมาปิดตรงนี้นะเหมือนกันกับที่ผ่านมาเสร็จแล้วตรงนี้มันกว้างเราถักโซ่7 1 2 3 4 5 6 7รวมโซ่3ก็เป็นโซ่10นะคะตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ปัก x ลงไปบน x แถวที่แล้วทุกตัวเลยนะคะทั้งหมดจะได้5ตัวมาฝั่งนี้ก็โซ่7แล้วก็มาทำ F 4ตัวนะคะหลักแรกลงบนหลักสุดท้ายของแถวที่แล้ว F อีก2ตัวลงในโซ่เพื่อจะปิดดอกนี้นะคะแล้วก็ F ตัวที่4ปักลงตัวแรกของแถวที่แล้วนี่นะคะเสร็จแล้วก็ถักตามลายเข้าไปเลยก็คือโซ่7แล้วก็มาลง x 5หลักถักไปเรื่อยๆเดี๋ยวเรามาเจอกันตรงจุดสีส้มเราถักจากจุดเริ่มต้นสีเหลืองยาวมาจนถึงจุดที่เรามาร์กไว้สีส้มนะคะทีนี้เราจะสาธิตสำหรับคนที่ไม่ต้องการเพิ่ม1ดอกใต้แขนเพราะว่าถ้าเราจะถักเราจะเพิ่ม1ดอกใต้แขนเพราะว่าเราต้องการถักไซส์38ถึง40นะคะเราจะเพิ่มช่วงนี้ถึงช่วงนี้นะคะแต่ถ้าใครไซส์เล็กลงมาไม่ต้องการเพิ่มดอกใต้แขนให้ดูวิธีนี้นะคะพันเข็มแล้วก็ปักตรงนี้4หลักเหมือนที่ผ่านมานี่ค่ะหลักที่2ที่3ลงในโซ่พอหลักที่4ก็ปักลงบนหลักแรกของแถวที่แล้วแต่ปลดแค่2ห่วงแล้วค้างไว้นะคะเสร็จแล้วพันเข็มรูดงานค่ะรูดงานมาจนถึงมาร์กอีกฝั่งหนึ่งนะคะนี่คือช่วงวงแขนค่ะมาร์กเสร็จก็มาปักลงกับฝั่งนี้เลยนะหลักแรกของฝั่งนี้ดึงขึ้นมามี4ห่วงปลด2แล้วก็เหลือ3ห่วงรวบหมดในหลักนี้มันจะรวบพร้อมกันนะคะเสร็จแล้วก็ถักปกติลงไปเลยก็คือ F 2หลักลงในโซ่
แล้วก็หลักสุดท้ายลงบนหลักแรกของแถวที่แล้วทีนี้ก็เดินงานปกติด้วยโซ่7แล้วก็ x ลงบน x แถวที่แล้วทั้งหมด5หลักนะคะถักเวียนไปฝั่งนู้นก็ถักเหมือนกันและนี่ก็คือวงแขนสำหรับคนที่ไม่ต้องการเพิ่ม1ดอกใต้นี้นะคะมันก็จะได้ลักษณะนี้ค่ะไม่งงเนาะแต่เราจะถักไซส์38ถึง40นะคะเราจะเพิ่ม1ดอกการเพิ่มดอกเราจะนับจากช่วงนี้ถึงช่วงนี้นะคะช่วงกว้างเพราะว่าเราเดินถึงโซ่7ใช่ไหมก่อนอื่นเราลื้อออกมาก่อนเราลื้อออกมาตรงนี้นะคะ1 2 3 4 5 6 7โซ่7ก็เทียบเท่าช่วงนี้นั่นเองเราจะถักอันนี้1 2 3อันนี้โซ่7แล้วก็ x 5หลักโซ่7อันนี้3หลัก7 2 14อันนี้5 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25เราจะเพิ่มโซ่ช่วงนี้ถึงช่วงนี้เป็นจำนวน25โซ่นะคะก่อนอื่นเราได้โซ่7เสร็จเราก็พันเข็มปักลงบนหลักสุดท้ายของฝั่งนี้ก่อนยึดไว้ก่อนนี่นะคะเราก็เพิ่มไปเลยเมื่อกี้นี่25โซ่ใช่ไหมก็ถักไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25ครบ25โซ่รูดงานแล้วก็มาปักลงฝั่งนี้นะ F ไม่ใช่ตรงนี้นะปักลงตรงนี้ปัก F นี่ค่ะมันจะเหมือนกันทั้งสองข้างปัก F แล้วก็โซ่25แล้วก็มาปัก F ลงฝั่งนี้ทีนี้ก็เดินตามลายปกติ1 2 3 4 5 6 7แล้วก็ x ลงบน x 5หลักเดินตามลายด้วยโซ่7ค่ะแล้วก็ปิดดอกนี้ด้วย f 4หลักนี่นะคะก็เดินไปตามลายเลยค่ะถักวนรอบเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งตรงวงแขนฝั่งนี้นะเราถักยาวมาจนถึงใต้วงแขนอีกฝั่งเลยนะคะอันนี้โซ่7เสร็จแล้วก็ทำเหมือนเมื่อกี้เลยก็คือ F ปักลงไปในหลักสุดท้าย F ลงไปค่ะแล้วก็ถัก25โซ่เหมือนฝั่งนี้นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25ได้ครบ25รูดงานมามุมสุดท้ายพันเข็มปักลงหลักฝั่งนี้นะคะให้มันเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะให้ดูดีๆช่วงนี้ค่ะฝั่งนี้เราลงหลักสุดท้ายฝั่งนี้เราก็จะลงหลักแรกของอีกฝั่งหนึ่งค่ะเพราะว่างานเรามันกลับด้านนะคะเสร็จแล้วเราก็เดินโซ่7 1 2 3 4 5 6 7แล้วก็ x ลงบน x ทุกหลักจนครบทั้ง5หลักขึ้นฝั่งนี้ก็โซ่7เดี๋ยวก็ถักตามลายไปเลยค่ะจนจบแถวนะปิดทุกดอกเลยเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งตรงสีเหลืองค่ะตรงจุดจบแถวเราถักยาวมาจนสุดแถวเราจะจบแถวก็เหมือนที่ผ่านมาเลยค่ะก็คือมาปิด F ลงไป1หลักตรงนี้ F อีก2หลักลงในโซ่ปิดแถวนี้เอาไปซีดึงผ่านกับโซ่3ตรงนี้ก็จะเหลือโซ่7นะคะดึงผ่านค่ะแถวต่อไปมันก็จะเริ่มสโลปมาปิด
ด้านซ้ายแล้วนะคะ ก็คือตรงกับแถวนี้นั่นเอง เราจะขึ้นงานด้วยโซ่3แทน F หลักแรกแล้วก็ F ลงในโซ่อีก2ครั้งโซ่6 1 2 3 4 5 6เสร็จแล้วก็เว้น1หลักปักลงไปในหลักที่2ที่3ที่4แถวนี้ก็จะมี x เหลือ3ตัวขึ้นฝั่งนี้ก็โซ่6 1 2 3 4 5 6แล้วก็สโลปมาปิดฝั่งนี้ F ลงไปในโซ่2หลัก F ตัวที่3ปักลงบน F แถวที่แล้วนี่นะคะแถวนี้ก็จะเริ่มสโลปเข้าเพื่อปิดดอกนี้ค่ะต่อไปตรงนี้ก็จะเริ่มมีดอกใหม่ผุดขึ้นนะคะเราก็จะทำฐานดอกด้วยโซ่7 1 2 3 4 5 6 7พันเข็มโค้งมาปักลงฝั่งนี้ F หลักสุดท้ายลงไปแล้วก็ลงในโซ่อีก2หลักนี่ค่ะดอกใหม่มันก็จะเกิดขึ้นตรงนี้ก็จะเหมือนที่ผ่านมานะ1 2 3 4 5 6ตามลายเลยค่ะเว้น1หลักปักลงหลักถัดไป1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งขึ้นฝั่งนี้ก็โซ่6แล้วก็เดินตามลายยาวๆไปนะคะจนถึงจุดช่วงใต้วงแขนตรงนี้ตัดภาพมาถึงจุดที่เรามาร์กไว้นะคะตรงนี้ก็จะเริ่มปิดดอกนี้เหมือนที่ผ่านมาก็คือ F 2หลักลงไปในโซ่พอหลักที่3ปักลงบน F แถวที่แล้วนะคะเห็นไหมคะที่เราล็อกไว้เนี่ยปักลงไปเลยนี่คือ F ตัวที่3เสร็จแล้วเราก็จะถักฐานดอกขึ้นตรงนี้นะคะด้วยโซ่7 1 2 3 4 5 6 7แล้วเราก็จะมาถักลงในโซ่ตรงนี้นะคะ1 2เว้น2หลักปักลงไปในหลักที่3ตัวที่2ลงในหลักที่4 F ที่3ถักลงหลักถัดไปตรงนี้ก็จะเว้น2โซ่นะคะเราจะใช้3หลักก็คือ3โซ่เสร็จแล้วเราก็จะถักเหมือนเดิมค่ะก็คือโซ่6แล้วก็ x 3ตัวเราจินตนาการว่าให้มี1ดอกตรงนี้นะคะเราถักโซ่6ค่ะ1 2 3 4 5 6แถวที่แล้วเป็นโซ่7ใช่ไหมคะเราก็นับ1 2 3 4 5 6 7เราปักลงไป x ลงไปในหลักที่7นี่ค่ะตัวที่1ตัวที่2 x ตัวที่3ขึ้นฝั่งนี้ก็โซ่6เหมือนเดิม1 2 3 4 5 6เสร็จแล้วก็ให้ถักแบบนี้ค่ะนับ1 2 3 4 5 6ปักลงในหลักที่7หลักที่8หลักที่9ตรงนี้ก็จะเหลือ2โซ่เหมือนกันกับฝั่งนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็ถักฐานดอกใหม่ผุดขึ้นซ้ายขวา1 2 3 4 5 6 7หลักแรกให้ปักลงบน F ที่เราล็อกไว้เห็นไหมคะปักลงไปหลักที่1หลักที่2ที่3ลงในโซ่เพื่อปิดดอกที่เรากำลังจะถักนี้นี่นะคะเพื่อปิดดอกนี้โซ่6 1 2 3 4 5 6เว้น1หลักปัก x ลงหลักถัดไปตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3โซ่6ถักลงในโซ่2หลักหลักที่3ลงบน F แล้วก็เริ่มถักฐานดอกด้วยโซ่7นะคะแล้วเรามาปักปิดดอกนี้แล้วก็ปิดทุกดอกนะคะถักยาวไปจนถึงวงแขนฝั่งนี้เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการถักวงแขนฝั่งนี้ให้ดูอีก1ครั้งค่ะเราถักจนมาถึงวงแขนอีกฝั่งแล้วนะคะโซ่6เสร็จแล้วเราก็เริ่มปิดดอกนี้ F เข้าไปในโซ่2หลักหลักที่3ลงบน F แถวที่แล้วก็เริ่มถักฐานดอกใหม่ด้วยโซ่7เว้น2หลักพันเข็มค่ะ
เว้น2หลักก็คือ2โซ่แล้วปักลงโซ่ที่3 4 5นะคะปัก F ลงไปดอกใหม่ก็จะผุดขึ้นตรงนี้เสร็จแล้วก็โซ่6แล้วก็ x 3ตัว1 2 3 4 5 6อย่าลืมนะว่ามี1ดอกที่แล้วเป็นโซ่7แถวนี้ก็นับ1 2 3 4 5 6ปักลงในหลักที่7ค่ะ x 1 x 2 x 3ขึ้นฝั่งนี้ก็โซ่6 1 2 3 4 5 6พันเข็มแล้วก็ถักเหมือนเดิมนับ1 2 3 4 5 6ปักลงหลักที่7 8 9ตรงนี้ก็จะเหลือ2โซ่เหมือนกันนะคะเท่ากันเลยแล้วก็ถักฐานดอกด้วยโซ่7 1 2 3 4 5 6 7หลักแรกปักลงบน F ที่เราล็อกงานไว้หลักที่2ที่3เข้าไปในโซ่1 2 3 4 5 6แล้วก็ถักโซ่6 x 3ตัวนี่นะคะก็จะถักปิดดอกนี้สังเกตได้ง่ายๆว่าดอกเก่ากำลังจะปิดมันก็จะมีดอกใหม่ผุดขึ้นนะคะอันที่จริงเราเพิ่มแค่1ดอกแต่ที่เห็นมันผุดมาซ้ายขวานี่ก็คือเพราะว่ามันเป็นลายต่อเนื่องนะเพราะว่างานมันจะลงสับหว่างนั่นเองดอกเก่ากำลังปิดดอกใหม่มันก็จะผุดขึ้นมานั่นเองค่ะไม่งงเนาะแล้วก็ถักตามลายยาวๆไปด้วยโซ่6แล้วก็ถักฐานดอกลงในทุกดอกเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งตรงจุดจบแถวถักมาจนสุดแถวเราก็มาจบงาน F ลงไปนะคะ2ตัวก่อนเพื่อปิดดอกนี้หลักที่3ก็หลักแรกของแถวที่แล้วอย่าลืมว่ามันจะต้องมีโซ่7เพื่อทำฐานดอกขึ้นเราก็จบงานด้วยโซ่7เหมือนเดิมปักลงบนโซ่3ดึงผ่านนี่นะคะตรงนี้ก็จะมีดอกใหม่ผุดขึ้นเหมือนที่ผ่านมาในแถวต่อไปก็จะเหมือนแถวนี้เลยก็คือขึ้นโซ่3เลื่อนเข็มมาตรงหลักสุดท้ายนะคะโซ่3แทน F หลักที่1 F 2หลักลงในโซ่6ปัก x ลงบน x ตัวกลางแถวนี้ก็จะเหลือ x 1ตัวโซ่6เสร็จแล้วก็ F ลงไปในโซ่ฝั่งนี้2หลักหลักที่3ลงบน F ตัวแรกในดอกใหม่ก็โซ่6 x ลงไปในโซ่7ขึ้นฝั่งนี้ก็โซ่6แล้วก็มาปิดดอกนี้ F ลงในหลักสุดท้าย F เข้าไปในโซ่2หลักนี่นะคะแล้วก็ถักโซ่6 x 1หลักถักแบบนี้ยาวไปจนถึงจุดที่เรามาร์กไว้เหมือนเดิมถักมาจนถึงจุดที่เรามาร์กไว้เหมือนเดิมปิดดอกนี้ค่ะก็ F เข้าไปในนี้2หลักหลักที่3ลงบน F แถวที่แล้วดอกใหม่ก็โซ่6 x ลงในโซ่7 1 2 3 4 5 6มาถึงช่วงโซ่นะคะก็เหมือนเดิมเว้น2หลักปักลงหลักที่3แล้วก็เริ่มปิดดอกนี้ F 2หลักเข้าไปในโซ่6เสร็จแล้วก็เว้น1หลักปัก x ลงบน x ตัวที่2ขึ้นฝั่งนี้ก็โซ่6แล้วก็เริ่มถักแบบนี้ค่ะเข้าไปในโซ่นะคะ2ครั้งเพื่อปิดดอกนี้นั่นเองหลักที่3ลงบนหลักแรกของแถวที่แล้วตรงดอกใหม่ก็โซ่6 x ลงไปในโซ่7
1 2 3 4 5 6แล้วก็มาปิดดอกนี้เลยถึงฝั่งนี้ก็โซ่6แล้วก็ x จะเหลือ 1x นะคะใต้วงแขนของเราก็จะเริ่มปิดแล้วถักวนไปจนถึงวงแขนฝั่งนี้เราถักจนมาถึงใต้วงแขนอีกฝั่งโซ่6x ลงไปข้าม2หลักปักลงหลักฝั่งนี้แล้วก็ลงในโซ่2หลักเพื่อปิดดอกนี้นะคะโซ่6 x ลงในหลักกลางก็จะเหลือ 1x โซ่6แล้วก็ถักเหมือนเดิมนี่ค่ะลงในโซ่ก่อน2ครั้งหลักที่3ลงบน F หลักแรกของแถวที่แล้วก็ถักดอกใหม่ขึ้นมาโซ่ 6x ลงในโซ่7โซ่6แล้วก็ขึ้นฝั่งนี้เพื่อปิดดอกนี้นะคะนี่ค่ะถักตามลายยาวไปจนจบแถวนะใต้วงแขนของเราก็เหมือนกันทั้ง2ข้างนี่นะคะถักไปจนจบแถวเราถักจนมาถึงหลักสุดท้ายก็ปักเข็มเข้าไปตรงโซ่3ดึงผ่านแถวต่อไปเราก็เลื่อนเข็มเข้ามาในหลักสุดท้ายปิดดอกนี้ก็โซ่3 F เข้าไปในโซ่2หลักคั้นด้วยโซ่3แล้วก็ปักลงในนี้2หลักปักบน F 1หลักโซ่6ลงดอกใหม่แถวนี้ก็เป็น x 3ตัว1 2 3 4 5 6แล้วก็มาปิดดอกนี้นะคะดอกเก่าปิดดอกใหม่ก็เริ่มบานออกเห็นไหมงานมันต่อเนื่องกันนี่ค่ะถักไปเรื่อยๆจนถึงจุดที่เรามาร์กไว้ตัดภาพมาถึงจุดใต้รักแร้ตรงนี้ก็ลงโซ่6แล้วก็ x 3ตัวลงไปตัวแรกเหน็บฝั่งนี้เหมือนเดิมตัวที่2ลงบน x แถวที่แล้วตัวที่3เหน็บลงฝั่งนี้ก็ถักปกตินะคะโซ่6แล้วก็มาปิดดอกนี้ค่ะข้าม2หลักปักลงบน F ตัวสุดท้ายแล้วก็ลงในโซ่อีก2หลักโซ่3ลงในโซ่2หลักฝั่งนี้ลงบน F ตัวแรก1หลักแล้วก็เดินโซ่6 x 3ตัวใครถักเป็นก็ถักยาวๆไปเลยนะคะอันนี้เราเน้นช่วงใต้วงแขนเดี๋ยวเพื่อนๆมือใหม่งงค่ะแล้วก็ปิดดอกนี้ค่ะนี่นะเริ่มจะชัดเจนแล้วดอกที่เราเพิ่มขึ้นมามันก็จะเริ่มปิดแล้วนะคะแล้วก็มี2ดอกผุดขึ้นมาข้างๆนี้ให้เพื่อนๆถักแบบนี้ทั้งฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะปิดดอกนี้ถักยาวๆไปเลยค่ะเดี๋ยวเรามาจบแถวเราถักมาจนสุดแถวจบงานด้วยโซ่6แล้วก็ปักลงในโซ่3ดึงผ่านจบแถวนี้ค่ะแถวต่อไปก็เริ่มปิดด้วย F 4หลักตรงนี้เลื่อนเข็มมาในหลักสุดท้ายก่อนขึ้นงานด้วยโซ่3 F ลงไปในโซ่2หลักปักลงหลักแรกของฝั่งนี้อีก1หลักเ
เป็น F 4 หลักนะคะปิดตรงหัวสุดเลื่อนเข็มขึ้นมาในแถวนี้ตรงนี้กว้างเราก็ใช้โซ่7 1 2 3 4 5 6 7เสร็จแล้วก็ให้ x 5 หลักนะคะเหน็บลงฝั่งนี้แล้วก็บน f 3 ตัวถัดไปตัวที่5ตัวสุดท้ายก็เหน็บลงฝั่งนี้ค่ะก็เดินตามลายปกติเลยนะอย่าลืมว่าแถวนี้เป็นโซ่7แถวที่มาปิด4 หลักนะคะนี่ค่ะถักยาวไปจนถึงจุดมาร์กขอนอกเรื่องนิดนึงนะคะพอดีว่าเราเจอลายที่เราถักแล้วมันไม่ครบแถวนี้ควรจะเป็น x 3 ตัวแต่เราถักมาไกลแล้วนะคะเราไม่อยากลื้องานเราขอแบ่งปันเทคนิคนะคะอันนี้โซ่7แล้วเราลง x 5 ตัวปกติเลยค่ะ x ตัวที่1ลงไปเหน็บฝั่งนี้ตัวที่2บน x ตัวที่3ก็ลงบน x นี่นะคะทีนี้งานมันไม่ครบให้เราพันเข็มแล้วให้เราปักในเส้นนี้นะคะปักด้านหลังค่ะนี่พันเข็มปักลงไปเนี่ยแทงขึ้นมาดันไปด้านหลังดึงขึ้นมาค่ะดึงสั้นๆนะปลด2 ห่วงแบบนี้นะเสร็จแล้วก็ค่อยๆประคองเข็มออกมาโดยที่ไม่ให้ไหมห่วงเลื่อนนะคะปลดออกมาเสร็จแล้วให้เราปักเข็มเข้าไปในโซ่นี้โซ่ที่เรากำลังถักนี่นะคะโซ่แถวที่เรากำลังถักดึงไหมห่วงนี้ลอดผ่านเหลือ2 ห่วง x นี่นะคะแถวนี้ก็จะได้ครบ3 ห่วงด้านล่างทีนี้แถวที่เรากำลังถักเราก็เหน็บ x ลงไปซอกนี้1 ตัวมันก็เนียนอยู่นะพูดถึงนี่ค่ะแล้วก็ถักปกติด้วยโซ่7 1 2 3 4 5 6 7ปิดหัวดอกนี้ด้วย f 4 ตัวปกติเป็นวิธีง่ายๆนะคะมันก็เนียนอยู่เนาะพอไปได้อยู่สำหรับย่นเวลางานโดยที่เราไม่ต้องลื้อรอบตัวแล้วก็ถักใหม่นะคะพอไปได้อยู่แบ่งปันกันค่ะทีนี้เราก็ถักยาวไปจนถึงจุดที่เรามาร์กไว้ค่ะถักจนมาถึงจุดใต้รักแร้เราก็ถักโซ่7ลงไปเลย x 5 ตัวโซ่7แล้วก็ปิดด้วย f 4 ตัวของดอกใต้รักแร้นะคะข้าม2 หลักปักลงในหลักที่3 f 2 หลักลงในโซ่ f ตัวสุดท้ายปักลงหลักแรกของฝั่งนี้ดอกนี้ก็จะถูกปิดนะคะ1 2 3 4 5 6 7แล้วก็ถักดอกนี้ค่ะ x ลงไป5 หลัก1 2 3 4 5 6 7เสร็จแล้วก็ถักตามลายค่ะปิดหัวด้วย f 4 ตัวทุกหลักนะคะพอมาถึงแขนฝั่งนี้ก็ถักเหมือนกันนะคะถักไปจนสุดแถวเดี๋ยวเรามาขึ้นแถวนี้ให้ดูอีก1 แถวค่ะเราถักยาวมาจนสุดแถวเราจะจบงานแถวนี้ด้วยโซ่6 1 2 3 4 5 6พันเข็ม1 ครั้งปักลงไปบนโซ่3ดึงขึ้นมาสั้นๆดึงผ่าน3 ห่วงตรงนี้เทียบเท่าโซ่1บวกโซ่6ก็เป็นโซ่7นะคะอย่าลืมนะว่าเราเน้นช่วงที่ซ่อนรอยต่อไปในปลายผ้าของเราซิกแซกเพราะว่าดอกนี้ก็จะเริ่มปิดแล้วใช่ไหมคะพอดอกนี้เริ่มปิดดอกใหม่ก็จะผุดขึ้นตรงนี้ค่ะตรง f 4 หลักตรงนี้นะเราก็ copy งานที่เราถักไว้เลยก็คือขึ้นต้นตรงนี้เลยโซ่3แทน f หลักที่1 f หลักที่2ลงไปในนี้ f หลักที่3ลงบนจุดจบแถวก็จะได้ f 3 หลักรวมโซ่นะคะตรงนี้โซ่7ทำฐานดอกแล้วก็ปักลง f ตัวสุดท้าย1 หลักปักลงในโซ่2 หลักเพื่อปิดดอกนี้ค่ะ
ฐานดอกใหม่ก็จะขึ้นตรงนี้ เดินโซ่หก1 2 3 4 5 6อย่าลืมนะคะว่ามันมี x ซ้ำอีก1แถวก็คือแถวนี้เราปักลงไป x 5 หลักลงไปบน x ทุกตัวจะได้ x แถวนี้5ตัวซ้ำกับแถวที่แล้วขึ้นฝั่งนี้ก็โซ่6แล้วก็ปิดฝั่งนี้เข้ามา f ลงไปในโซ่2หลักตัวที่3ลงบน f ตัวแรกฐานดอกใหม่ก็โซ่7แล้วก็ปักลงฝั่งนี้งานมันก็จะวนไปช่วงต้นคลิปนะคะนี่ค่ะเราก็ถักตามลายผ้าของเราไปเลยอย่าลืมว่าเราเน้นช่วงจบแถวแล้วก็ขึ้นแถวใหม่นะคะนี่แถวต่อไปก็จบเหมือนแถวนี้นะคะโซ่6แล้วก็พันเข็มนะคะนี่งานมันก็จะเริ่มปิดดอกนี้ก็จะเริ่มปิดดอกใหม่ก็จะเริ่มบานออกแบบนี้เราจะไม่ถักให้ดูแล้วนะคะเพราะว่าคงจะพ้นเขตอันตรายแล้วเนาะวงแขนของเรามันก็แลดูกว้างค่ะเพราะว่าแขนทรงนี้เราจะถักตามต้นแบบสีขาวที่เราถักไว้แล้วนะคะแขนมันจะกว้างพองๆเสร็จแล้วก็ไปหุบตรงปลายนั่นเองค่ะอย่าลืมว่าใครไม่ต้องการเพิ่มดอกตรงนี้นะคะก็สามารถถักมุมชนมุมรวบเหมือนต้นคลิปได้เลยค่ะเราได้สาธิตไว้แล้วนะส่วนความยาวนะเสื้อตัวนี้เราจะถักประมาณเลยสะโพกขึ้นมานิดนึงค่ะเพราะว่าถ้าถักเป็นเสื้อแล้วเราใส่กับกระโปรงกางเกงหรือผ้าถุงก็ได้หลากหลายนะคะแต่ถ้าใครอยากถักเป็นเดรสก็ไม่ว่ากันนะคะถักยาวๆไปเลยถักความยาวตามต้องการแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งตอนเก็บริมชายค่ะ